เจ็บตรวจสอบผู้ป่วยกันวันนี้ฉันไม่มีเธอไม่อยากเพ้อใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไรมีต้องมารับสมัครในเขตบางพลัดใกล้เคียงหมู่แต่บริษัทกิจการหนองหาดเปิดดีตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิด